วัสดีค่ะวันนี้มีโอกาสได้มาเอ่อตลาดไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะมาหาซื้อของนี่คือซูเปอร์มาร์เก็ตแพ็คแอนด์เซฟที่ทุกคนจะต้องมาซื้ออาหารที่นี่นะคะแพ็คแอนด์เซฟของนิวซีแลนด์ค่ะเนี่ยนี่นะซื้อแตงโมไป3 ลูกเป็นคนชอบเติมแตงโมมากแล้วก็ซื้อไก่แล้วก็เชอร์รี่นะคะซื้อของโปรดก่อนที่จะซื้ออย่างอื่นนะคะนี่คือรูปซูเปอร์มาร์เก็ตเขานะคะเขาก็จะวางขายเป็นแบบนี้นี่ก็เป็นแตงโมนะคะเนี่ยแตงโมเขาขายแต่ลูกใหญ่ๆขายในกระบะลูกหนึ่ง$11 $11ก็ตกเท่าไหร่$ละ22 บาทคิดดู$11เท่าไหร่อะค่ะมีลูกเล็กลูกใหญ่ผสมกันแล้วแต่ใครจะเลือกนี่ก็จะเป็นถั่วต่างๆนะคะนี่ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะชั้นนี้เชลนั่นก็จะเป็นเชลเนื้อต่างๆเนื้อวัวเนื้อไก่ต่างๆชนิดโอเคนะคะนี่ขอซื้อของก่อนแล้วจะพาชมไปเรื่อยๆค่ะก็จะเป็นร้านข้าวเก็บไข่นะคะพูดดังไม่ได้นะคะในซูเปอร์มาร์เก็ตช่วงนี้ก็นี่หน่อยจะให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะพูดดังไม่ได้เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราถ่ายรูปเขาที่นี่เขาค่อนข้างที่จะเป็นการส่วนตัวมากเรื่องการถ่ายรูปเขาจะไม่ค่อยชอบเหมือนบ้านเรานะคะนี่ก็จะเป็นขนมต่างๆอันนี้ก็จะเป็นของแช่แข็งต่างๆนะคะทางโน้นก็จะเป็นเชลฟ์ขายของสดๆนะคะก็จะเป็นไส้กรอกของฝรั่งนะคะลืมแบบว่าจะซื้อหมูบดก็ใช่ไปซื้อหมูบดก่อนซื้อหมูบดไปทำแหนมว่าจะทำแหนมไม่ได้ทำเลยเพราะว่าพรุ่งนี้จะไปบ้านเพื่อนก็จะทำแหนมไปกินด้วยซื้อหมูบดก่อนวันนี้ว่าจะมาเอาตีนไก่ไม่ได้ตีนไก่เลยเพื่อนโทรบอกว่าตีนไก่เยอะวันนี้หาไม่เจอแสดงว่าหมดไปแล้วเอาหมูบดก็ไม่มีนี่หมูบดก็ไม่มีสงสัยจะไปแวะซื้อที่โอโนราฮีแน่ๆเลยแต่เนื้อบดกับโอเคนะคะ